ตอนนี้นะคะอยู่ตรงทะเลสาบค่ะของสวิตเซอร์แลนด์นะคะอยู่กับดารยานะคะแล้วก็อุ๊ยมีรถไฟฟ้าผ่านไปด้วยอ่ะน่าจะเป็นรถไฟที่แบบเอาไว้ขึ้นภูเขาอินเทอร์ลาเคนแน่ๆเลยอ่ะใช่ไหมใช่ลูเซิร์นอินเทอร์ลาเคนเอ็กซ์เพรสนะคะแต่ว่าเราไม่ได้ขึ้นรถไฟนะคะเพราะว่าเราอยากแบบสัมผัสธรรมชาติวิวทิวทัศน์ข้างทางอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหมคะเป็นภูเขาเป็นบ้านแล้วก็แบบทะเลสาบแบบสีสวยมากไม่ใช่ทะเลนะคะเป็นทะเลสาบสวยไหมคะดารยาสวยไหมคะสวยอ่ะชอบไหมคะไม่ได้พูดถึงชอบไหมคะชอบไหมเดี๋ยวหนูกว้างมากเด็กวิดีโอถ่ายรูปไปกันพอสมควรค่ะก็วันนี้เราเอามาฝากแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวก็เจออะไรมาใหม่ๆก็จะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะคะก็อยากจะบอกว่าถ้าเราเดินทางมาเนี่ยมาในรถยนต์ส่วนตัวมันจะดีกว่ามากๆเลยนะคะอะไรนะคะก็สระว่ายน้ำเป็นไม่ใช่สระว่ายน้ำนี่มันเป็นทะเลสาบค่ะทะเลสาบทะเลสาบมันเด็กอินเตอร์ไหมแล้วพูดภาษาไทยไม่ค่อยชัดเขาก็จะมีแบบว่าเป็นประวัติของเขาว่าอะไรเป็นอะไรนะคะเห็นไหมคะเป็นไงก็จะเป็นที่เขามีทุกอย่างเลยที่นี่น่ะแอดเวนเจอร์มากซึ่งเหมาะสำหรับเรามากแล้วก็เราน่าจะไปตรงนี้แหละเนี่ยตรงที่มีแบบหิมะเนี่ยนางอยากไปเจอหิมะนางเป็นนางบ้าโฟรเซนนางเป็นเจ้าหญิงเรือยอชต์โอเคแค่นี้ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าคุณไม่ได้ส่งแต่ก็ไม่เป็นไรจะเอาวิวทิวทัศน์ดีกว่าเฮ้ยมีต้นอะไรด้วยก็ไม่รู้ว่าเราไม่รู้หรอกนะว่าดอกเม็ดหรือว่าแบบราสเบอร์รี่หรือเปล่าอ่ะเอาแบบไม่รู้อะไรขมมากไม่น่าลองเลยคุณนั่นแหละทุกคนก็จะมายืนแบบว่าถ่ายรูปกันตรงนี้นะคะบาย